วัสดีครับกระดาษโซเซตี้นะครับสำหรับใน EP นี้จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับผู้ใช้รถทุกท่านนะครับสำหรับคันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเพื่อนบ้านที่เมื่อเช้าเขาสตาร์ทไม่ติดก็ให้ทางผมไปดูให้ทีนี้แบตตัวนี้เขาเปลี่ยนมาได้ประมาณ 8-9 เดือนเท่านั้นเองผมไปดูปุ๊บก็ทำการวัดกระแสไฟที่ตัวรถเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะตรวจเช็คให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ไปวัดที่ตัวรถมาแล้วก่อนที่จะถอดออกมานี่นะครับผมจะลองวัดให้เพื่อนดูนี่นะครับ 12.9 โวลต์นี่เป็นกระแสแรงเคลื่อนที่ปกตินะครับขณะที่ทำการดับเครื่องยนต์นะครับทีนี้เมื่อเช้าที่ผมไปวัดที่ตัวรถวัดได้ 12.9 เหมือนกันแต่เมื่อทำการสตาร์ทแรงเครื่องขณะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 8 โวลต์กว่าซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่มีกำลังพอที่จะทำการสตาร์ทได้นะครับสันนิษฐานว่า CCA น่าจะตกลงไปเยอะพอสมควรนะครับทำให้แบตเตอรี่เสื่อมทีนี้แบต 8-9 เดือนเท่านั้นเนี่ยจะเสื่อมไวขนาดนี้หรือไม่นะครับนะตาแมวถ้าดูจากตาแมวก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมสภาพนะครับทางผู้ขายแบตอาจจะไม่ได้อธิบายให้กับผู้ใช้รถฟังว่าแบตตัวนี้เป็นแบต MF หรือ Maintenance Free บางทีผู้ใช้รถอาจจะไม่ได้รับทราบข้อมูลในตรงนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบตที่ไม่ต้องดูแลนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วเป็น MF Maintenance Free นะครับแนะนำเพื่อนสมาชิกที่ใช้แบตประเภทนี้ใต้แผ่นพลาสติกสติกเกอร์ตัวนี้จะมีนี่นะครับไว้สำหรับตรวจเช็คน้ำกั่นนะครับซึ่งผู้ใช้รถหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆใต้พลาสติกสติกเกอร์ตัวนี้จะมีสำหรับการตรวจเช็คน้ำกั่นแบตเตอรี่นะครับผมเปิดให้ดูนี่นะครับสักครู่นะครับต้องขออภัยนะครับจะกระตุกนิดนึงเพราะว่าผมมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งทำไปด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้เดี๋ยวเรามาดูในช่องของน้ำกั่นนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าน้ำกั่นทุกช่องแห้งนะครับซึ่งตรงนี้จะแสดงได้ว่าผู้ใช้รถอาจจะไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับว่าแบต Maintenance Free จะต้องดูแลน้ำกั่นอย่างน้อยก็เดือนละครั้งหรือ 6 เดือนครั้งควรจะเปิดดูสัก1 รอบนะครับแล้วก็ทำการเติมเข้าไปให้ได้ระดับเพราะว่าจริงๆผู้ใช้รถอาจจะยังไม่ทราบว่าใต้นี้แบต Maintenance Free จะต้องดูแลเรื่องน้ำกั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ใช้รถทุกท่านนะครับเดี๋ยวลูกนี้ก็จะทำการสั่งแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับทีนี้ผมได้ติดต่อทางร้านไว้แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้กับเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของรถท่านนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ